สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกคนครับชาว อุ้ยแรงมาก ชาวมาก็ปลอมเลย พี่เต้ อะไรนะคะไม่จริงเหรอเช้ามาก็ปลอม ชอบอ่ะใช่ ไม่เคย สรุปเมื่อกี้ก็ปลอม คือปกติคือเหมือนพี่เขาสื่อว่านึกว่ามึงต้องมีเวลาเซ็ตตัวถึงเย็นถึงจะปลอมได้อ่ะนี่ไม่ต้องเลยเช้ามาก็ปลอมได้เลยโอเคครับ วันนี้มาในฐานะเอเจนต์ เอเจนต์ครับ เป็นไงบ้างคะ เสียงหล่อเลยโอ้ยผมเสียงเช้ามันจะห ไม่ ล่อ พี่ไม้สอนมาไง พี่หมายเอเจนต์ เขารู้แล้วใช่ปะ เขาสอน ยัง เอ้ยไม่เขารู้กันหมดแล้วมันมีรูปหลุดไปแล้ว เช้าๆเนาะ รูปมันหลุดไปหมดแล้ว โอเคครับผมก็ในฐานเรามาเป็นในฐานะตัวแทนเอเจนต์ทั้งสองคนของรายการ Running Man ครับ เป็นเอเจนต์ที่เป็นผู้ถูกกระทำมากที่สุดในรายการ ใช่ครับ ต้องมีดิจิตอลฟุตปรินท์นะคะพูดอะไรตอนนี้ แต่เรื่องจริงนะครับ นี่ครับที่เห็นเราใส่เสื้อต้องมิดชิดขนาดเนี้ยทั้งที่จริงปกติเราเป็นคนแต่งตัวโป๊มากอย่างเงี้ยนะเป็นเพราะเรามีแผล มี ตาม แผล ลำตัวที่เราแบบ ไม่เราไม่ได้ทำเหมือนพูดเล่นนะ เหมือนทำเหมือนพูดเล่นแต่ ที่ดู จริงอุ้ยที่ปกติอะถ้าอู๋เขาใส่เสื้อแบบว่าเอ้ย ใช่ คือ โช แบบ ว์ ว่า หุ่นเราโชว์ไม่ได้ ต เล ลอด ย เป็นฟิลเซ็กซี่ตลอดอะอย่างเราเนี่ย ไม่ได้เลย เราก็แบบเนี่ยเราต้องปิดต้องใส่แขนยาวที่อากาศมันร้อน ไม่ มา ได้ ก เลยใช่ป่ะไม่ได้ เพราะว่า เห็นเลยเห็นรอย มันจะเห็นรอยที่เรา ถ้าเห็นมันจะสปอยได้เลยว่ามันเดี๋ยวกลัวคนไปตรวจ DNA ว่าใครเป็นคนทำแล้วมันจะสปอยเราเลยต้องปิดไว้ครับ อันนี้คือเข้าเรื่องนะ ยังไม่มีประเด็นอะไรเลยอะ ยังไม่แรงกว่าเดิม อันนี้คือแบบว่าอยู่กันมานานแล้วปะเจอกันบ่อย อย่าพูดชื่อสื่อ 2 EP ที่ผ่านมา ครับผม ราคาฟีดแบ็กจริงจังจริงจัง ประเด็นขอถามก่อนอย่างนึงก็คือมีสัมให้อื่นไหมจะให้เราที่นี่หมดเลยใช่ไหม หมดเลยต้องหมดเลยที่เปิดใจ หมายถึงว่าที่นี่คือพูดได้หมดเลยใช่ไหม พูดได้หมดเลยนะฟีดแบ็กEP แรกเป็นไง คือเหมือนแบบเต้ยังไม่มีเวลาดูเต็มๆเลยเพราะช่วง EP แรกที่ออนก็อยู่บนเครื่องบินแล้วดันใช้เน็ตบนเครื่องบินแล้วมันก็เป็นเน็ตที่สามารถดูได้แค่X อ่ะก็คือไม่สามารถดูวิดีโอ ทำไม ไม่ได้ ไม่สมัครแพ็กเกจที่เล่นเน็ตได้อะ นั่นแหละคือเน็ตบนเครื่องบินมันช้า มันได้แค่นั้นเลยเหรอ มันช้าก็เลยแบบว่า แล้วพอมา EP 2ก็ทำงานอื่นอยู่เป็นคอนเสิร์ตอยู่ก็เลยเหมือนยังไม่มีเวลาดูเต็มๆเลยแต่ว่า ผมเพิ่งจบคอนเสิร์ตน้องโพก็สั่ง ใช่ นี่ ก็เลยเขาเลยแบบแต่ดูฟีดแบ็กแล้วก็คือคนมาแชร์อะไรกันเยอะอยู่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามต้าอู๋ในฐานะที่ดูทั้งตัวเต็มเวอร์ชันดีลิซีแล้วก็อันคัดมาเป็นไงบ้างครับ ว้าว ได้ดูเลยอ่ะได้ดูเต็มเลยโชคดีที่ได้ดูขอบคุณที่ส่งมา โชคดีที่ได้ดูจริง จะแบบหนูอยากจะตัดไปตอนช่วงตอนที่พี่เดนเช้าอาจจะพูดน้อย ๆ โชคดีที่ได้ดูจริงๆก็สนุกนะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยแหละครับ ใช่ไหม บางทีก็โดนพวกเอเจนต์คนอื่นวางยา ใช่ เป็นฝันผิดเลย เห็นไหม ไม่หยุดเลยพี่ชายขอน้ำหน่อยครับขอบคุณครับเดี๋ยวค่อยเอาไปแล้วก็พอดูแล้วก็ตอนเราเล่นน่ะมันสนุกอีกแบบนึงแต่พอมาตัดแล้วเขามีตัดแบบว่าตัดออกมาแล้วมันได้เห็นสตอรี่มากขึ้น มันก็สนุกมากขึ้น จะบอกว่าการตัดและการใส่ทุกอย่างทำให้บางเรื่องดูอ่อนโยนลงเหมือนกันนะ ใช่ ตอนอย่างเช่นยกตัวอย่างนะที่เตสู้กับเจฟอย่างอันนั้นอะสถานการณ์ดูไม่น่าจะอ่อนโยนได้เลยจนกระทั่งพอมันใส่มันตอนนั้นมันเครียดมากมันนานมากแล้วมันแบบที่ลอยข้างนอกนานปะ นาน มากคือแบบคือถ้ารวมกับตอนที่สู้กับตาอู่ด้วยที่แบบนั่นอ่ะมันแบบมันนานมากแต่พอตัดมาโอเคมันสั้นลงแล้วมันดูแบบมันดูน่ารักขึ้นทั้งที่จริงอ่ะตอนนั้นมันตึงเครียดมากมันเงียบแล้วมันก็เหมือนคนแบบเหมือนสุนัข2 ตัวกัดกันแล้วก็มีคนยืนมุงอันนั้นมันเนี่ยจริงๆแล้วตอนนั้นคือเป็น EP แรกที่เรายังไม่รู้ว่าเราควรต้องสู้กันขนาดไหนเพราะมันไม่เอาพูดตรงๆเต้ไม่เคยดูมาก่อนแล้วเต้ก็ไม่รู้ว่ามันต้องเอาจริงขนาดนั้นหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติเราทำแรงๆมันดูแย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วขณะที่เราสู้อยู่ตรงพื้นอ่ะ ไม่ในขณะที่พี่เตดึงอิงค์วรันทรลอยเลยนะ ไม่อันนั้นคือการสงเคราะห์อันนั้นพูดตรงๆ สงเคราะห์ ให้โมนั้นอิงอ่ะเขาอันพูดจริงว่าอิงเขามีงานที่ต้องไป อันนี้คือเขาบอกว่าอิงมีงานที่ต้องไปร้องเพลงต่อเป็นคริสต์มาสใช่แล้วเราไม่ได้อยากทำจริงๆ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนรอฟังเสียงนกกระเวกของน้องอีกเยอะมาก ถ้าเราไม่รีบกำจัดน้องออกจากเกมแต่ตอนนี้น้องจะไปร้องเพลงไม่ทัน แล้วพี่สัมภาษณ์อิงต่อใช่ไหม แต่ก็ นี่เรื่องจริง ประมาณนั้นแต่เป็นแต่ว่าได้ดูแล้วภาพรวมก็คือคนก็แบบอย่างมีแฟน Running Man ได้ดูก็บอกว่าได้วายที่มันเป็นของ Running Man จริงๆแล้วก็มันได้วายแตกต่างคือพวกเราทั้ง7คนเป็นคนแบบว่าอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันอีกแบบหนึ่งบางคนก็อะไรพูดอะไรครับ มันเช้า ไม่คนละวายมันมัน รายการมันมีไว้ของรายการ Running Man อยู่ที่มันได้ DNA ใหม่แล้วกัน ใช่ แต่ทีนี้ย้อนกลับไปหน่อยเมื่อกี้พี่เตบอกว่าพี่เตแบบไม่เคยดู
เต้ไม่เคยดูมาก่อนเลยแม้กระทั่งอะไรที่เป็นแบบว่า ตอนโปรดิวเซอร์ถาม คัดอ่ะ ตอนโปรดิวเซอร์ถามว่า ตอนโปรดิวเซอร์ถามอ่ะรู้สึกผิดตอนแรกไม่กล้าตอบว่าไม่เคยดูกลัวเขาบอกว่ากลัวเราตอบว่าไม่เคยดูโกโฮมยูโกโฮมกลัวอย่างนี้ แต่ว่าก็เลยต้องแบบเหมือนแบบกลัวสิ่งที่แย่กว่าคือสมมติถ้าเขาถามว่าเคยดูแล้วชอบตอนไหนเนี่ยตอบไม่ได้ก็เลยแบบว่าไม่เคยดูครับแต่เขาดันอย่างเงี้ยดีมากเขานี่เขาดีมากที่ไม่เคยดูจะได้แบบสดใหม่อะไรอย่างเงี้ย สนุก แล้วพอแบบไม่เคยดูแล้วพอเขาท้าทามไปพี่เดนรู้สึกยังไง ไม่เคยดูแต่เคยได้ยินชื่อว่ามันดัง รู้ว่ามันดังแต่ว่าไม่ คำเร็วมาก ไม่จริงๆเลยว่า3 ดอกในเวลาไม่ถึง5 นาที3 ดอกแรงๆเหมือนยาสลบ อีกนิดนึงจะพูดชื่อสื่อ ไม่ซึ่งก็ สงสารน้องอย่า ไม่ ทำน้อง คือได้เคยได้ยินชื่ออยู่แล้วคือเหมือนว่าเพื่อนชอบเหมือนแบบเหมือนฟิลแบบมันเป็นเขาเรียกเป็นโชว์ดังๆที่เราไม่อย่างเช่นสมมตินะเนื้อคู่ประตูถัดไปอะไรเงี้ยอาเต้ก็ไม่เคยดูแต่ว่ารู้ว่าทุกคนดูกันหรือตอนสมัยก่อนเกมโซนอย่างเงี้ยเราไม่เคยดูสมัยที่เขาดูเราก็ไม่เคยดูแต่เพื่อนก็ดูกันอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้ว่ามันไฮป์ในช่วงหนึ่งมากๆ แต่เราไม่เคยดูอะไรเงี้ยคือเราเอาพูดจริงเราดูแต่พวกแบบการ์ตูนไม่ก็สารคดีเราก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ดูอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าให้มาเป็นอะไรเงี้ยโมเมนต์นั้นคือ ก็คือตอนแรกก็การแบบลังเลนิดเดียวแต่พออิงอย่างที่บอกอิงโทรมาแล้วก็พอถ้ามีอิงด้วยแล้วอะไรที่เราไม่เคยแล้วก็มีแบบคนที่เราแบบอุ่นใจเงี้ยก็เลยรับตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่ามีต้า คือไม่ในใจลึกๆคืออย่างน้อยมีคนที่เปิดกว่าเราปะ ใช่รู้สึกว่าอย่างน้อยก็กูเล่นใครไม่ได้กูก็เล่นอินนี่แหละ น้องรักเราด้วยแหละ น่าเป็นที่โหลแน่นอนใช่ไหม อะไรอย่างนั้นอ่ะซึ่งตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าเกมมันคือเหมือนว่าไม่รู้ด้วยว่ามันคือต้องใช้แบบนึกว่าเป็นรายการวาไรตี้คุยกันตลกๆแบบมีวิ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่นึกภาพ มันก็เป็นวาไรตี้น้อยเนาะ ม มันโชคดีที่วาไรตี้ Gladiator มันดูการ์ดิเอเตอร์มันดูแบบมันดูรายการฟิสิกอลไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย แต่พอโดนวิ่งแล้วดูเหนื่อยคนดูเหนื่อยแทนเหมือนกัน ของพี่อู๋เป็นไง เฮ้ยแต่มันสนุก ทุก นะ คนกลัวคุณกันทั้งนั้นเลย เขากลัวกันไปงั้นนะกลัวกันจนผมเป็นเหยื่อแต่ว่าผมไม่ได้น่ากลัวนะ ที่บอกในทวีตไปคือเรื่องจริงนะครับคือหมายถึงว่า พอเล่นไปสักพักนึงอ่ะเตมีโมเมนต์หลายโมเมนต์นะที่แบบนั่งอย่างนี้แล้วบอกว่ากูไม่เหมาะกับรายการนี้เลยเราแบบว่าคือ อันนี้จริงไม่เหมาะในเชิงที่หมายถึงว่าเตเหมือนเป็นคนที่เหมือนแบบไม่บางทีไม่กล้าทำอะไรบางอย่างที่แบบว่า คืออย่างคนที่เหมาะคือเหมือนว่าครบทุกองค์รวมนะคือมี3 คนที่เตให้เลยนะต้าอู๋พี่โอ๊ตแล้วคนหนึ่งที่เตไว้ใจมาตลอดแต่ว่าเขาทำเตพังทลายคือเจฟซัตเตอร์3 คนนี้เป็นคนที่เหมาะกับเกมนี้ที่สุด จริงเหรอ ไม่แต่ว่า เจมส์ไม่มีโอกาส ผมอยากให้ผม แคร์ตัวเองเลย ผมอยากให้จำบทสัมภาษณ์นี้เอาไว้ ว่าการที่เขาบอกว่าคนอื่นเหมาะมากที่สุดเหมาะมากที่สุด ไม่เพราะเขามีเละเอางี้อันนี้พูดจริงนะเพราะมันคือ3 คนนี้คือผู้ล่า ใช่ คือหมายถึงว่าถ้าเป็นสัตว์ในวงจรของโลกนะคือสัตว์กินเนื้อล่าเหยื่อคือยอมรับเลยว่าเราอ่ะเด็กๆอ่ะเราโตมาเราอยากเป็นสัตว์ดุร้ายเลยแต่พอเล่นในเกมนี้เรารู้เลยว่ากูก็เนี่ยแหละกวางมูส เฮ้ยพี่เตขอร้องถามจริง ไม่ฟูด กวาง จริง มูน หรือว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นสัตว์กินพืชที่ถ้าโดนล่าแล้วก็กูก็ขวิดนะแต่ว่าถ้าอันนี้พูดอันจริงๆไงแต่ถ้าถามว่าจะให้เป็นแบบวางแผนเหมือนสมมตินะปลาวาฬออก้าที่แบบหุยกูจะล่าอะไรเป็นอย่างนั้นไม่ได้หมายถึงว่าทำอย่างนั้นไม่เก่ง แต่เป็นสัตว์กินพืชที่แข็งแรง เป็นสัตว์กินพืชที่สมมติถ้าจนมุมแล้วอ่ะกูก็ขวิดไส้แตกมันก็อะไรอย่างนั้น สู้จริง สู้จริง เขา MVP ใช่แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าบุกเข้าไปทำก่อนนะเราจะมีความไม่กล้าหรือจะวางแผนให้ไปอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยแต่เนี่ยเขาเหมือนแบบสัตว์ล่าเนื้อที่ คือผมจะเป็นสายวางแผนมากกว่า เพราะว่าโดนเนิร์ฟมา เอางี้อันนี้นะเป็นฟิลสัตว์ที่ดูล่าเป็นฝูงแล้วมีเล่ห์เหลี่ยมที่แบบว่าล่าแบบเป็นปอนออก้าได้ที่เป็นปอนออก้าได้ ส่วนใหญ่ผมจะแบบว่า เป็นสัตว์ที่เราเป็นเมน ล่ากัน ใช่ ผมจะ ส่วนเจฟเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสัตว์ที่ล่าคนเดียวเหมือนกันนะใช่ปะ เขาล่าคนเดียว แต่ถ้าในยามที่เขาต้องร่วมมือเขาก็คือเขาแบบอะแดปอะเขาเป็นคนที่แบบว่า อยู่ได้ เขาอยู่ได้ เดี๋ยวมันจะมีการพัฒนาตัวละคร ใช่กับการพัฒนา มันจะมีการพัฒนาตัวละคร โดยเฉพาะ อุ้ยนูนิว อันนี้ไม่อยากสปอย ไม่อยากสปอยแต่จากกวางเป็นตัวอะไรดีวะ ก็คือถ้าเปรียบเทียบถ้าใครอ่านวันพีชนะครับก็คือเขาบอกว่าเหมือนแบบตัวช็อปเปอร์ที่ ช็อป มี เปอ ร่าง ร์อะร่างเล็กๆ แล้วตอนจบมันเป็นร่างใหญ่ๆ ซึ่งไม่ได้ใหญ่แค่ร่างจริงๆอ่ะ ไม่แต่ขนาดนั้นเนี่ยคือตอนอยู่ค่ายเขาโดนทีทแบบเจ้าหญิงนะคุณ โอ้โห รู้เปล่า ก็เนี่ยแหละ โอ้โห นี่แหละบอกแล้ว แต่พอมาในนี้ปุ๊บ นักรบ นักรบ ภาพที่เห็นก็ไม่ใช่ แม่ทัพวันออฟเดอะวอริเออร์ สิ่งเขาเรียกว่ามีสิ่งที่อยากจะเป็นกับสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยอย่างของเตตอนแรกคือเราชอบสัตว์ดุร้ายอยากเป็นแต่พอเราวันนี้เรารู้ว่าเราเป็นได้แค่สัตว์กินพืชที่ป้องกันตัวเองส่วนนุ้นนิวอ่ะ
ตอนแรก EP แรกๆที่เราเห็นอ่ะดูเป็นสัตว์กินพืชที่ไม่ป้องกันตัวเองด้วย เสือมาก็อักกินเลยค่ะ ไม่สู้ เออคือเห็นว่า ไม่สู้ เห็นตอนที่เจมเขามาแค่คือเขา ทำอะไรไม่ได้ เขาป้องกันตัวเองน้อยมากคืออย่างของเรายังสู้ อุ้ยแต่ นะ ใบหน้าเอาจริงแค่เอาแค่เรื่องใบหน้านะใบหน้าดูดิวอันแรกก็จะหัวเราะเอ้ยแต่ใบหน้าที่สุดท้ายอะ ยังไม่สปอยแต่ว่า ไม่ใช่ใบหน้าที่สุดท้ายดูน่าสงสาร เอาแม่คือหนู EP สุดท้ายคือไปให้เป็น MVP อ่ะเอาให้เป็น MVP จริ ที่ ง มีสุดท้ายจริงๆนูนิวคืออยอากให้ดู สุดยอด ๆที่สุด ใช่ไหมแล้วน้องนิวเขาจะมาบอกว่าสังคมหล่อหลอมใช่ถ้าคุณพูดแบบเนี้ย ไม่แน่ใจหรอกไม่แน่ใจเหมือนกัน คือถ้าเปรียบเทียบนะนุ่นนิวก็คือเหมือนเป็นฟิวกระต่าย ที่วิวัฒนาการจากตอนแรกอะกระต่ายกินแครอทตอนหลังคือเป็นกระต่ายกินเนื้อสด แต่กินเนื้อสดใช่ เนื้อสดด้วยคือสามารถแบบอยากกินหมี่อ่ะ กระต่ายที่บอกโอ้วิ่งล่าสิงโตวิ่งหนีอะ แต่พี่อิงก็เหมือนกันพี่อิงก็มีวิวัฒนาการเหมือนกัน อิงเนี่ยอุ้ยมันสปอยได้เลยเหรอ ได้ น่ารัก อิงอะในเชิงฟิสิกอลอาจจะไม่ใช่เหมือนนุ่นนิวที่แบบว่าเป็น แบ่ง เปลี่ยน ร่าง เปลี่ยน ได้ไง สัตว์ที่เปลี่ยนอาหารในการกินแต่ว่าอาจจะมีแบบนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นเขารู้วิธีการเอาตัวรอดมากขึ้นใช่ จริงๆจริงๆจากคนใสๆ จากคนที่ดูว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว ในรายการที่ต้องใช้แรงไหนจะเอาตัวรอดยังไงเขาเอาตัวรอดมาจนแบบว่าเขาไม่น้อยหน้าใครอ่ะ เอางี้ดีกว่าในเอเจนต์ทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมติว่าให้เลือกท็อปที ก็เนี่ยแต่เลือกไปแล้วของเตยคือ3คนนั้น ท็อปทีจากข้างล่าง อุ้ยยากนะถ้ามองภาพรวมพี่เต ใช่ มองภาพรวมยากเพราะว่ามันทัฟกันหมดสมมติอย่างพี่เผือกเนี่ยที่ดูจะแบบเป็นคุณพ่อลูกอ่อน ใช่ ดูจะมา ถ้าเปรียบเทียบเป็นสัตว์เหมือนกันนะพี่เผือกก็เป็นสัตว์กินพืชเหมือนกัน ที่ต้องมีลูกอะ ที่ก็ ปกป้องลูก ที่จะปกป้องลูก ปกป้องลูก นึกภาพเลยว่าเป็นสิงโตตอนแรกตัวเองจะหนีใช่ปะแล้วพอสิงโตจะมาแคบลูกตัวเองอ่ะนิววิ่งเข้ามาหมูป่า ใช่วิ่งเข้ามาแบบพี่เผือกดูเป็นคนที่แบบว่าเหมือนจะเป็นคุณพ่อที่ไม่ต่อสู้เลยแต่ว่าพอเขาบทที่เขาต้องปกป้องเพื่อลูกเพื่อ เสีย สู้ แขนสามารถแบบโดนสิงโตกัดแขนขาดก็ยังสู้อยู่ อะไรอย่างนั้นอ่ะ แล้วในที่นี้เขาจะปกป้องใคร อันนี้ก็ต้องรอ ไม่ได้บอกว่าแต่หมายถึงว่า ดูต้องรอดู ก็ ไว้มันเป็นแบบนั้น ปกป้องตัวเองด้วยแหละแต่หมายถึงว่าเขาก็เอาตัวรอดของเขาเหมือนกันเพราะคือคนที่เอางี้คนที่จะเป็นแบบว่าโดนเป็นทาร์เก็ตอ่ะมีอยู่2ประเภท คือคนที่แข็งแกร่งจนโดนเป็นทาร์เก็ตก็คืออัน ทุ นี้ กคนก็คือ จะมีผม ลง จะมี2คนก็คือผมกับพี่โอ๊ต ใช่พี่โอ๊ตกับป้าอุ๋ยหรือแคทเดียวกันคือ แต่ สุนัขใน เขาดูเจ้าเล่ห์ แต่พี่โอ๊ตดูท็อปเลย ก็คือเนี่ยแหละ กินยากดูกินเขายาก สัตว์กินพืชก็ถือพวกบรรดาวัวควายกวางอ่ะก็จะแบบว่ากูต้องรุมกันจัดการสิงโตให้ได้ก่อนอ่ะก่อนที่สิงโตจะมาล่าเรา แต่ว่า ซึ่งคือ2คนนี้กูต้องจัดการสิงโตกับไฮยีน่าให้ได้ก่อน เป็นตัวไฮยีน่า ไม่แต่ ตัวเองเป็นสัตว์กินพืช ไม่ แหม ไฮยีน่า เดี๋ยวรอครบอีกทีเดี๋ยวรู้เลย เป็นออก้าเป็นสาย รู้ตัวหรือเปล่าว่าแบบว่าพอสตาร์ทเกมเริ่มแล้วคือทุกคนมุ่งเป้าว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรวมตัวกันจัดการป้าอู๋อะไรเงี้ยรู้ตัวไหม ไม่คิดขนาดนั้น ตอนแรกเราคิดว่าเราแค่เล่นเกมให้ชนะก็พอมาถึงเล่นเกม แล้วมันดันแบบมันก็ไม่ได้ชนะอย่างเดียวนะ มันก็แบบคะแนนรวมมันดันได้เยอะ แล้วกลายเป็นว่าเอาจริงๆนะผมว่าคนที่เหลี่ยมที่สุดอะคนที่พูดออกมา คือพี่เตนะใน EP 1อะว่าอู๋ได้ของดีสุด เราเป็นประธานสมาคมสัตว์กินพืชไงเรากลัวภัยที่จะมาถึงตัวเองเอาพูดตรงคือกลัวต้าอู่ว่าเพราะเรารู้เลยว่าเราเห็นคนมาเยอะนะครับ เห็นฟิสิกอลอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าอีนี่ร่างกายแข็งแรงแน่นอน แล้วพอเรารู้ว่าร่างกายแข็งแรงแน่นอนไม่พอเราดันรู้อีกว่า มายเกมก็เก่งสมองก็แบบมีความเล่ห์เหลี่ยมเยอะอีกคือรู้สึกว่าพอมันครบเครื่องอย่างเงี้ยไปเป็นต้มยำเถอะพี่น้องเดี๋ยวพี่เอาจับน้องทำต้มยำเอง มันมีคลิปหนึ่งที่ในรายการน่ะที่ทุกคนกำลังวางแผนว่าแบบผมกลัวเจ้าอู๋อย่างนี้แต่จัดภาพมาเขายืนร้องเพลงแบบว่า ก็ด้วยความที่เขาอยู่บนสุดของห่วงโซ่เขาก็เลยไม่แคร์ไง คือผมไม่ได้คิดว่าผมเก่งอะไรผมคิดว่าผมมาวิ่งหนีได้ energy นี้ไม่ได้แบบว่าจะล่าทุกคนได้นะ แล้วตลกตรงไหนรู้ป่ะตอนที่พวกคุณ4คน5คนประชุมกันอะผมยืนอยู่ข้างหลังแล้วผมก็ยืนฟังอยู่ใช่ ยืนฟังอยู่ว่า ไม่รู้ก่อนเลยจริงปะเนี่ย ได้ยินมาตลอด ได้ยินทั้งบทสนทนาในเกมตอนนั้นคือแบบเนี่ยเดี๋ยวจะมาเดี๋ยว4คนแล้วก็เลยแบบ สนธิสัญญาทำสนธิสัญญาก่อนเหมือนสนธิสัญญาที่แบบว่า จัดการอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสู้กันเองนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นแบบผมยังไม่รู้ว่าทุกคนอะแข็งแกร่งขนาดไหนไงแต่เราก็มีความมั่นใจว่าเราวิ่งหนีได้ ผมก็เลยแบบอะแฮมออกไปว่ารวมตัวกันขนาดนี้เลยเหรอคือใจร้ายมากอ่ะเข้าใจป่ะซึ่งแล้วเขาคือไม่ได้รวมคอนเทนต์นั้นรวมจริง มีผมได้ยินผมยืนอยู่ข้างหลัง ตอนที่ผมพอกไป รู้แล้วนะ ก็ถึงรู้ว่าใครเป็นต้นเสียงประธานสมาคมสัตว์กินพืช ไม่ใช่พี่แต่ไม่ใช่ใช่เหรอ ใช่ พี่โอ๊ตไม่ใช่เหรอ
คุณเตคุณรู้ว่าซีซั่น2ควรจะเป็นเป้าหมายกันเลยนะ เฮ้ยไม่จริง อุ้ยอันนี้พูดถึงซีซั่น2แล้วเหรอคะ เฮ้ยไม่รู้ ไม่จริงหมายถึงว่าไม่มีมันมีที่ไหนจะบ้าหรือเปล่าโอ้ หมายถึงว่าถ้ามีไม่ใช่เลยยังไม่ได้ตอบนะเลยไม่มีถ้ามีเพราะว่าเกาหลีมีตั้ง10 EP จีนมีตั้ง10 แต่ไทยไม่ใช่เกาหลีอย่าไปเปรียบเทียบ อย่าไปเปรียบเทียบกัน เราอาจจะมีแค่1ซีซั่นก็ได้คิวมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นทุกคน จริง ที่จะมารวมกันมันเป็นไปไม่ได้ ปีนี้เขามีสการ์เลตฮาร์ทผมมีม่อนเมืองมาอีกผมมีอะไรอีก จริง ไม่ได้ หาทางโปรโมทในเมียนะโปรโมทในเมียใช่แต่ละคนก็ต้องเป็นแบบว่า ใช่เขามีแบบซีรีส์ใหญ่ อันเดอร์เวิร์ทัวร์มีเยอะแยะ อันเดอร์เวิร์ อันเดอร์เวิร์ทัวร์ แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่แบบดูเหมือนไม่มีพลังแต่พลังเยอะมากพี่เจมส์ เจมไม่ได้เหมือน โอ้โหไม่นะขออนุญาตไปดูตอนนี้เขาเทรนกับพี่นัททิวนะกล้ามเขาเท่าหัวพี่เตแล้วอะ จริงแล้ว EP 2กูงงว่าแล้วกูเสียสละแบกมาทำไมตัวมันก็ใหญ่คือหมายถึงว่าคือเตอ่ะหมายถึงว่าทั้ง EP นั้นเตเป็นทั้งฐานที่คือเอาพูดจริงเตแบบไม่กลัวตัวเองแบบว่าเราเป็นคนรู้ว่าเราทักษะท่ากันแล้วไม่ค่อยดีไงกลัวทำทีมพลาดเราก็รู้สึกว่างั้นอะไรที่เจ็บเอาให้กูเถอะกูเป็นฐานให้อะไรเงี้ยแล้วตอนที่มันต้องวิ่งหาล่มอะไรเงี้ยคือตอนแรกแบบเจมก็ถามว่าจะแบกเหรอจะให้เจมแบกไหมอะไรเงี้ยแต่เตรู้สึกว่าคือเตเป็นคนเดินแบบหาของก็ไม่งงๆเงินๆน่ะกลัวไปหยิบแล้วปิดตาแล้วขนาดลืมตายังจะหยิบผิดเลยคือถ้าเราเป็นคนต้องหยิบล่มอ่ะนึกออกว่าเราปิดตาเรากลัวเราพลาดเรารู้สึกว่า ถ้างั้นอ่ะกูขอเป็นชนชั้นที่กูต้องทนเจ็บปวดดีกว่า มันเอาจริงนะมันเจ็บมากนะ มันเจ็บคือ ไอ้ที่เหยียบนั่นน่ะมันเจ็บมากแล้วพี่เผือกอ่ะ เข้าใจ ไม่ได้ ปะ ตัวเบา คนอย่างเตที่เป็นคนเหมือนจะโวยวายอย่างเงี้ยการที่เงียบอ่ะคืออีกเลเวลหนึ่งเข้าใจปะกูหนักกูก็หนักเจ็บเท้ากูก็เจ็บแต่รู้สึกว่าถ้าเราเปล่งเสียงออกไปอีกอ่ะมันจะเหมือนแบบ HP มันจะยิ่งลดลงไปอีกนึกออกปะการเปล่งเสียงคือเวลาเราเปล่งเสียงนั่นคือเวลาเราที่เราแบบว่ายังเหลือแรงที่จะพูดแต่นั่นคือมันไม่เหลือแรงจะพูดแล้วอะเห็นเหงื่อป่ะในที่ แต่จริงๆเสียงในหัวเราคือ ตอนนั้นน่ะ มันไม่ไหวแล้วจริงๆคือ นี่คือเสียงในหัวเราแบบ อยากให้ลองไปซื้อมันแล้วเหยียบกันดู ไม่นะหมายถึงว่ามันเหยียบมันเจ็บไม่พอหมายถึงว่า มันเดิน การที่เรา มันแบ แบ ก กคนหนึงอ่ะแล้วแบบว่าคนที่แบบน้ำหนักประมาณเรานึกออกป่ะสมมติในซีนละครคือผู้ชายแบกผู้หญิงไงแต่นี่คือเตแบกเจฟซาเตอร์อ่ะ เตะแบกเจฟซาเตอร์ไม่เท่าไหร่ต้าอูแบกเผือก แล้วมันเหมือนคนที่น้ำหนักแบบประมาณ75บวกกับ เดี๋ยวนะคือป้าอู๋กับพี่เผือกคือน้ำหนักเท่าไหร่ 75พี่เผือกน่าจะเท่าผมแต่ ก็เหมือนกันเตกับเจฟก็ประมาณสมมติ64 65ก็เหมือนคนน้ำหนักเดียวกันอะแบกกันมันเลยทำให้แบบแล้วอันนี้คือเขาจะเจ็บมากขึ้นเพราะว่าด้วยแรงจีที่แบบว่า75แล้วมีเหยียบพื้นหนามก็คือแรงกดก็มากกว่าอะไรเงี้ย แต่เราผ่านนิววี่มาแล้วนะ ถ้าอันนั้นคือได้ลมได้อันเดียวเป็นลมตาย ไม่หรอก ไม่เพราะอันเนี้ยมันระยะเวลามันนานมากถามดิ มันนาน มันวิ่งคืออันเนี้ยความเหนื่อย แล้ว ล้าคือมันนาน แล้วผม มาก โดนชาเลตหลอกด้วยไงชาเลตเขาเป็นตัวปลอมไง เอาจริงเราไม่รู้เลยนะว่าเขาหลอกตอนนั้นอะเราดูว่าเขา acting เงินจน เรารู้นะ ไม่รู้เหรอ เรารู้ของเรารู้ อันนั้นพี่อันนั้น อันนี้พี่อันนี้ อ๋อเหรอ พี่โอ๊ยขอโทษค่ะ อันนั้น เนี่ยทำให้กูดูเป็นกวางโง่ๆไปเลยพี่ไม่รู้พี่บอกว่าอุ้ยใช่เลยอ้าวจริงเหรอเขาหลอกหมายถึงว่าดูออกหลอก ดูออกก็เลยถอดก็เลยโยนพี่เผือกลงแล้วบอกว่าตัวปลอมมันเนี่ย เหรอ แล้วมันอยู่ใน ส่วนพี่อ่ะพี่ไม่เคยคุยชั่นอะไรอิงเลยอันนี้สารภาพอันนี้พูดตรงๆนะ ไม่เคย question อะไรว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ question ในความสามารถตลอดเวลา ก็คือมีอันนี้เอาไปแล้วใช่ไหมก็สามารถบอกได้ ก็คือเตกับเจฟอะกับอิงอะ3 คนอะอยู่ทีมเดียวกันใช่ไหมแล้วมันไม่ได้คำใบ้อะไรเลยเพราะเล่นเกมแพ้ตลอดก็เลยเราเลยโนครูเลยว่าอิงคือตัวจริงตัวปลอมวะแล้วแบบว่าแบบคือมันไม่ก็เลยคุยกับเจว่าเอาไงดีคือแบบแอบไปคุยในห้องน้ำด้วยแบบว่าคือไม่กล้าคุยตอนนั้นอิงเพราะกลัวอิงเสียใจด้วยแบบเขาบอกเอาไงดีเราจะเลือกอิงนี่เพราะแบบว่าเราไม่รู้เลยว่าอิงเนี่ยแต่สุดท้ายประโยคนึงที่ทำให้เตบอกเจว่าเจฟเลือกอิงเพราะอิงพูดเลยว่าพี่น้องไปวัดบวรกับพี่พี่คิดว่าน้องจะโกหกเหรอ โอ้โห คือเหมือนแบบอิงเอาวัดบวรที่เป็นวัดหลวงอะมาอ้างอะแล้วรู้สึกว่า แล้วเราปวดที่นั่งอ่ะ ใช่วินาทีเต้ก็เลยบอกว่าเจฟแต่อิงเขาพูดว่าวัดบวรอะเพราะว่าเราไปไหว้หลวงพี่โตนมาด้วยกันคือเราแบบไปไหว้หลวงพี่โตนโซฟามาด้วยกันแล้วเงี้ยคือเหมือนเราจะเป็นไวพี่เตไปกับอิงก็เลยทำให้อิงอะเอามองหน้าแล้วแบบพูดแบบปกติอิงจะบอกพี่ไม่ใช่แต่เนี่ยน้องไปไหว้หลวงพี่โตนกับพี่มานะ คือถือว่ารายการคิดมาดีนะ เพราะว่าถ้าให้พี่มีตัวปลอมแล้วหลอกอ่ะพี่เตไม่เชื่อแน่นอน ใช่ อะไรจะพลาดใครนะ หมายถึงว่าถ้าพี่อิงต้องแบบเป็นนางฟ้าตัวปลอม แล้วอิงหลอกใช่ปะ แล้วอิงหลอกอะ ใช่ก็จะไม่เชื่อแต่เนี่ยอิงดันได้เป็นตัวจริง
แล้วเต้ก็เลยบอกเจมบอกโอเคกันก็เลยกลายเป็นภาพที่ในเกมนั้นนะทุกคนอยู่ทีมเดิมหมดเลยไม่มีใครย้ายทีมเลยเพราะเต้กับเจมก็แบบไม่มีทางเลือกด้วยแล้วก็เชื่อใจอีกด้วย ไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือก ไม่เพราะว่ามันเป็นความเป็นพี่น้องแล้วก็ความวัดประวัติมันผูกเอาไว้ด้วย แต่จริงที่ต้องตบหน้าตัวเองนะเป็นเพราะว่าพอเราไปอยู่กับน้ำตาลกับพี่โอ๊ตอะน้ำตาลก็เป็นน้องจีมทีวีที่เราก็รู้จักมานานเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วอีกแว็บหนึ่งก็คือน้ำตาลกับพี่โอ๊ตก็ดูแข็งแกร่งกว่าอิงคือถ้าเราอยู่ทีมเนี้ยถึงจะไม่ใช่แต่เราก็จะปลอดภัยประมาณนึงอะหรือจะย้ายมาดีวะจนแบบเหมือนลังเลมากเลยว่าจนแบบมันต้องแบบเอาความคิดนั้นออกไป ตอนนี้ถ้าอิงได้ฟังไม่รู้อิงจะร้องไห้ไหมหรืออิงจะดีใจหรือ แล้วสุดท้ายก็เลิกอิงไง อ๋อ เพราะว่าวัดประวัติ เพราะวัดประวัติแต่ถามจริงๆนะถ้าโมเมนต์นั้นพี่อิงไม่ใช่นางฟ้าตัวจริงนะ อ่า ผมว่าคุณจะเปลี่ยนไหม ใช่อันไม่แต่ตอนนั้นคือต้าอู๋เอางี้ก็คือรู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าชาเลนจ์ไม่ใช่หรอ จริงๆมันเริ่มมีคำใบ้มาแล้วว่าคำใบ้แรกคือไม่ใช่ลูกครึ่ง อืม ใช่ เราได้คำใบ้ใช่ไหมล่ะก็เล่นเกมชนะไงกูไม่รู้อะไรเลยไง ไม่ใช่ลูกครึ่งแล้วแบบว่า ไม่ใช่ลูกครึ่ง ใช่แล้วแบบ เดี๋ยวนะ จบปริญ ไม่ใช่ลูกครึ่ง แล้วนางฟ้าคือเรียนจบปริญญาตรีแล้วมีคนเดียวที่ยังไม่ได้เรียนไม่จบคือเฉลต แต่ทุกคนใช่ลูกครึ่งหมดนะ เอาเหรอ น้ำตาลไม่ใช่ นั่นทำไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่จ้ะ คืออย่างอิงก็เป็นลูกครึ่ง ทุ่งจีน ช่วงจริงไงก็ถ้าทำอย่างนี้ไม่ใช่ถูกปะล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็นับ ใช่ปะล่ะ แต่ว่าจบปริญญาตรี อ๋อ ก็เลยแบบ ไม่รู้อะคนไม่เคยได้ครับมันไม่รู้หรอกคนที่ต้องเล่นด้วยหัวสมองแบงค์ที่ไม่มีข้อมูลอะไรมันไม่รู้หรอก คือตั้งแต่ คือเตอิงเจแบบเหมือนอยู่กันด้วยความแบบว่าเหมือนแบบคือแก๊งแบบ เราอย่างเดียว ตอนนั้นไปเล่าให้โอบมาเจอโอบแล้วไปเล่าให้โอบฟังโอบรู้จัก3คนไงแล้วโอบถามว่าแล้วโอบมันรู้จักหมดทุกคนโอบรู้จักพวกพี่โอ๊ตอะไรเงี้ยแล้วพอบอกแบบเนี้ยมีต้าอู๋เงี้ยแล้วพอเตบอกรายชื่อว่าใครอยู่ทีมใครอีโอบทำเงี้ยโอ้พวกมึงก็ชักอยู่ด้วยกันนะโง่กันหมดโอ้พูดอย่างงี้บอกว่าโอ้อิงเตเจฟไปอยู่ด้วยกัน มันเป็นจุดทริกเกอร์ ใช่มันเป็นจุดที่แบบว่า ที่มันจะเปลี่ยนทุกอย่างเดี๋ยวรอดู ไม่แต่เตเจฟอิงอะคุยกันบอกว่าเฮ้ยเคยดูหนังไหมอีพวกทีมอย่างเงี้ยแหละทีมที่ดูโง่ๆซื่อๆส่วนเด็ดชนะคุยกันอย่างงี้ แล้วยังไงแล้วยังไง ผมก็เลยเลือกไปอยู่ทีมเขาเนี่ย ทีมที่ดูเหลี่ยมมากๆอะมักจะแบบว่าทีมที่ดูโอเวอร์พาวเวอร์มากๆมักจะไม่ชนะหรอกแต่ทีมที่ดูแบบว่าไร้หนทางมากไม่ได้คำใบ้อะไรเลย แล้วก็มีแต่คนแบบไม่มีแบบไม่ทันคนเลยอย่างเงี้ยมักจะชนะได้บอกกับอิงมาแล้ว แต่ว่าEP 2ผมเหมือนเล่นละครเหมือนกันนะ ใช่กัน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าชาเลตเนี่ยก็คือมาจากช่องวันแล้วก็เล่นละครใช่ไหมเราได้คำใบ้มาแล้วเราคุยกับพี่เผือกเลยว่า น้องเล่นละครเดี๋ยวเราเล่นละครกับน้อง โอ้ ดูดิ สนุกมาก เจอเหลี่ยมจับเหลี่ยมเล่นเหลี่ยม แล้วมันสนุกมากคือนอกจากเล่นเกมแล้วเนี่ย เรายังเล่นละครกับน้องแบบเฮ้ยมันสนุกมากเลยแบบ เรารู้ทั้งใจว่าน้องหลอกเรา แต่เราสนุกด้วยการหลอกกลับ เตเจมอิงไม่มีเหลี่ยมมนแล้วก็นั่งยืนกอดกันไม่รู้จะทำอะไรเขาบอกให้พูดไม่ทำอะไรงั้นเรากอดกันเชื่อใจกันเนอะเราจะอยู่ด้วยกันนะเรากอดกันโง่มาก พี่เตตอนนี้คือเตไว้ใจทุกคนในเอเจนต์ทั้งหมดได้เลยไหมไว้ใจไหม ไม่ตอนนี้พูดจริงๆนะมันมีเรื่องความเชื่อใจเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่7คนเนี่ยไม่ไว้ใจกันเลย แสดงว่าสคริปต์ในรายการอ่ะมันเลียวมากจนที่บอกว่าเราแม้แต่เป็นผู้เข้าแข่งขันเองก็ไม่รู้เตเองยังเพิ่งมารู้ตอนนี้อย่างเงี้ยเนาะ ก็ตอนอันนี้ขอเรียกสปอยหรือเปล่าตอนจบ EP 10อะหมายถึงว่าวันจบอะวันถ่ายจบอะเจฟมาขอกอดแล้วแต่อย่างเงี้ยแล้วเจฟพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยจริงๆกอดจริงๆเฮ้ยนี่เรื่องจริงแล้วเต้ก็แบ ผ บ มดูในเหตุการณ์ เห็นใช่ป่ะแล้วแบบแล้วแต่ถามจริงตอนนั้นอะถ้าในใจอะคิดว่าเขาเหลี่ยมหรือเขาไม่เห แต่ ลี่ยม ในใจถ้าเป็นผมดึกเลยนะจังหวะก่อนอะ เอาเหรอแต่ว่านี่ก็แบบว่าแบบมึง EP สุดท้ายแล้วขอกอดหน่อย ใช่มันบอกขอกอดหน่อยเลยแบบว่า 1 2 3 เอ้ยอ่อนขัดจริงๆเลยกู ไม่แต่ว่ามันก็คือความจริงใจอะนะน่ารักไม่รู้เป็นไงต่อแต่ว่าเราก็ไม่ได้สักกินพืช ใส่พืช เราจะกินเพื่อนไง แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มจากการเป็นเริ่มกินทั้งพืชและสัตว์แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นสัตว์กินเนื้อเราเหมือนเป็นมนุษย์อะที่วิวัฒนาการเราจะวางตัวเป็นอย่างนั้น แต่รายการนี้ไม่มีปลาซิวปลาสร้อยเลยครับ ตอนแรกเหมือนจะมีปลาซิวปลาสร้อยเนอะ ตอนแรกเหมือนจะมี แต่ไม่มีส่วนใหญ่คนที่เป็นเหยื่อมันจะเป็นเกส ใช่ทุกเทปเลยเอาพูดจริงปะสงสารเกสแล้วสุดท้ายพอเกสไม่ทันคนแล้วเกสเป็นเหยื่อสุดท้ายภาพคือเกสมานั่งในคุกแบบว่าคือตอนที่วิ่งแข่งกันอะที่ตอนดึงป้ายอะมันจะกินเวลามานานมาก2 ชั่วโมงเลยอย่างเงี้ยหรือเกินนั้นอะแล้วพอถ้าออกตั้งแต่แรกอะมันก็จะไปนั่งอยู่เฉยๆเรื่อย สมมุติว่ามันมีเวลา3 ชั่วโมงถ้าคุณออกตั้งแต่7 นาทีแรก หมดละ คุณจะจบทันที ๆซึ่ง
เนี่ยแหละก็คือสงสารเกสว่าเกสส่วนใหญ่อะจะเป็นเหยื่อที่ต้องไปนั่งในคุกแล้วก็นั่งดูอย่างเงี้ยบอกว่าเนี่ยนั่งดูเขาวิ่งกันแล้วก็แบบมันประมวลผลไม่ทันว่าทำไมกูมาทำอะไรที่นี่ คือพวกเราตั้งแต่ประมาณ EP 3 ขึ้นไปมันผ่านการเรียนรู้ อืม แล้วมันเรียนรู้ได้เลยว่า เราลีลาไม่ได้นะ เราไม่มีคำว่าหยอกนะ มันมีจุดที่เฮ้ยจังหวะชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เกสเขาเป็นดาราที่เพิ่งมาใหม่เขาจะแบบโอ้ยไม่รู้จริงจังหร อ๋ อ อแล้วอีกจุดหนึ่งคือเกสเนี่ยด้วยความที่เป็นดารานักแสดงอะเนอะยังมีความเฮ้ยต้องสวยหล่ออของเราเนี่ยความต้องสวยหล่อหมดไปตอนประมาณ มันหมดตั้งแต่ EP สองที่สูนะให้เราแบบเปียกน้ำเละหน้าจนแบบว่า อาบน้ำ4 รอบ พอเขาอาบน้ำครั้งที่ประมาณ3อะอาบน้ำแล้วไปแต่งหน้าใหม่ไม่แต่ง หน้าอย่างเงี้ยแหละให้มันเห็นหน้ามีรูปอีกใช่ไหมคือหมายถึงว่าคือมาครั้งแรกโอ้โห EP แรกทุกคนเห็นไหมครับ EP แรกหล่อมา ทุ ก กคนหน้าตาหล่อมาก หล่อ ผม มาก หน้าอย่างดี พอ EP 2 พอเริ่มเกณฑ์สักที่2 3เริ่มต้องแต่งหน้าใหม่โดนแป้นเลยพอเขาบอกให้ไปเป่าผมแล้วทำหน้าใหม่ มันเหนื่อยอ่ะ คนการก็ถามว่ารายการนี้ต้องอาบน้ำวันละกี่รอบ เนี่ยพอหันมามองหน้ากันแล้วก็มึงก็หน้าสดแล้วเหมือนกันแล้วเนอะมึงก็หน้าสดแล้วเหมือนกันเนอะ ไม่เหลือแล้วตาอู่ไม่เหลือแล้ว ไม่เอาอะไรแล้วอะ ก็จะมาอย่างเงี้ยตอนกลับเป็นพี่เบิร์ด ไม่ตอนกลับเป็นแบบโพก ต้องโพกผ้า ไม่พี่บอลที่นี่หมายถึงว่าโพก มันเหลือโพกผ้า คือก่อนมานะก็คือบอกโอ้โหจับเส้น จับเส้น นู่ ร น อ นี่นั่นตอนจบก็คือแบบว่าเอาผ้ามา1โพกก็ได้ พอแบบผมอย่างน้อยคือแบบยกโคนให้หน่อยแล้วกันผมเส้นเล็กมันเปียกมันน่าเกลียดก็เลยแบบโพกผ้าเลย แล้วชอบมากที่บอกว่าตอนจะจบรายการพี่โอ้เนี่ยใครบอกพี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่คือเหมือนกายล่างแล้วคือกูไม่เอาอะไรแล้วกูไปโพกผ้าแล้ว เขาพูดว่าไม่ได้มา EP เดียวพี่เบิร์ดเดี๋ยวเจอกันหลายๆ เอางี้ถ้าพี่เบิร์ดมาเมื่อไหร่แสดงว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้ว พี่เบิร์ดจะมาในวันที่แบบว่าอ่อนล้ามากจนแบบว่าจนไม่สามารถจะหน้ากูจะเป็นไงช่างเถอะแบบว่ากูไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันฟิลนั้นจริง คืองงเหมือนกันนะอะไรคือพี่เบิร์ด ไม่ก็คือนี่ไง มีผ้าหัวร่มหัว อันนั้นคือเพลงอะไรนะครับเพลงอะไรครับ มันเป็นคอนเสิร์ตเขาป่ะมันจะแค่มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาชอบทำแบบนั้นกันเลยจริงถ้าใส่ใหญ่กว่านั้นจะ เหรอบางคนไม่เข้าใจใช่ไหมเด็กรุ่นใหม่บางคนไม่เข้าใจเหรอ นี่ก็แวบหนึ่งเหมือนกันว่าทำไมต้องพี่เบิร์ด ตอนแรกที่เรียกกันในรายการ ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจวิเด็กสมัยนี้ไม่เข้าใจ นี่แต่มีคนร้องได้มีไม่ใช่เด็กสมัยนี้คนหนึ่งร้องได้ถูกคีย์ทุกอย่าง เต้เป็นคนน โอเคเหนื่อยแล้ว เฮ้ย อ่ะ แต่มันบอกว่าเรามีช่วงมันมีผมชอบคำหนึ่งมากอ่ะผมดีใจที่มารายการนี้นะพี่เต้บอกว่าเป็นรายการ Gen Y โอ้ แล้วจะมีแค่ผมกับนุนิวที่เป็น Gen C ตอนต้น อ้าวแสดงว่าส่วนใหญ่เจนวายหมดเลยเหรอ ใช่ Gen Y หมดเลยเพราะว่าตั้งแต่พี่อิงขึ้นไปอ่ะพี่อิงพี่เจฟพี่เตพี่โอ๊ตพี่เผือกอ่ะคือแบบรวม Y รวม รวมว่า รวม Y อ๋อเหรอ แล้วว่า Gen Y ยังมาทำอะไรแบบนี้ ใช่ไม่ก็เลยอยากถามว่าคือเราสงสัยว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Running Man อ่ะออริจินอลอ่ะแคสของเขาส่วนใหญ่เขาเริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่กัน 30 กันแล้ว เขาก็เริ่มเหมือนเตเนี่ยเหรอ ใช่ เขาเริ่มจน Gen Y จนแบบมันจบที่แบบเราฟีลไลค์กับเบบี้บูมเมอ แก่ ร์ สุดก็50ประมาณพี่เผือกอะไร ไม่แก่สุด50หมายถึงว่าตอนเริ่มเขาก็50เหรอ ไม่เราเลือกเพราะว่ามัน40 ตอนเริ่มอาจจะ อ๋อ 40 แสดงว่ามีคนเริ่มตอนอายุ40เหมือนกันใช่ไหม ใช่ โอเคแสดงว่าการที่เริ่มตอน35 34เนี่ยยังไม่ได้แย่มากใช่ไหม นี่คิดลองตอนที่4-5ดิแล้วถ้าพี่ยังอยู่อะ แต่พลังเยอะ คือมันเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงเลยนะ ใช่เตประเมินนะจะอยู่ถึงเพราะว่าเพิ่งไปอ่านแบบเราฟังพอดแคสต์สุขภาพเยอะเขาบอกว่าทุกๆปีอะกล้ามเนื้อเราไม่ว่าเราจะออกกำลังกายดีขนาดไหนจะสลายเป็น 1% เพราะฉะนั้น10 ปีเนี่ยกล้ามเนื้อจะหายไป 10% ำดูมีความรู้ เฮ้ยเราจะมีต่อไหมเราไม่รู้นะ เราไม่ได้บอกว่าจะมีต่อไหม ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้จริงไม่รู้จริง เมื่อกี้ไอ้ที่พูดไปคือชอบพูดเล่นกันว่าชอบพูดเล่นกันว่าแบบถ้ามี ถ้ามี จะมาไหม มีมาไหมอ่ะ แต่อันนี้ขอเล่านิดนึงเรามีการอันนี้ต้าอุ๋มไม่ได้มาถ่ายรูปใช่ไหม ถ่าย เรามีการถ่ายรูปรวมรูปหนึ่งกัน เป็นรูปที่เราอ่ะมีบาดแผลและความเจ็บตัวอะไรเงี้ย แล้วเราก็ถ่ายว่าเราก็ถามกันว่าถ่ายไว้ทำไม เขาบอกอ๋อถ่ายไว้ตอนที่เวลาเขาชวนน่ะ ตอนนั้นน่ะ เราคงลืมความเจ็บปวดตอนนี้ไปแล้ว ให้มาเปิดดูรูปนี้อีกที แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะรับไหม ไม่เป็นไรพี่มันอยู่กับผมนาน มันอยู่กับผมนานประมาณนึงเลย ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันเป็นไฟให้ผมนะ ไม่เป็นไรเป็นว่าซีซั่นนี้สนุกดูก่อนช่วยกันดูก่อนช่วยดูเยอะ เอ้ย ๆให้ แต่ ลูกค้าเข้าเยอะ แต่พูดถึงเจนอะวันที่ชาเลนจ์บอกได้ยังชาเลนจ์มาบอก มา ยัง แล้ว ๆมาแล้ว ยังไม่ได้ดู ยังไม่เข้า40เลยพี่เต้ วันที่ชาเลนจ์ เซ็นทรัลไหม เซ็นทรัลวันนี้ลืมกิน ติ้งดู
วดค่ะ ชาเลตวันที่ชาเลตมาเนี่ยมันเป็นการช็อกอย่างหนึ่งตรงที่คืออย่างต้าอู่กับนุนิวอ่ะเป็นเจนซีที่อ่อนโยนเจนซีอ่อนโยนที่เจนซีที่ยังพยายามจะเบลนกับเจน Y อยู่แต่ชาเลตคือเจนซีที่ no compromise เป็นเจนซีแบบ 100% C แบบว่า C มาก C แบบว่าวันนั้นน่ะตอนที่ก่อนที่จะดึงป้ายกันที่เขามานั่งคุยกับทุกคนน่ะเขามาแชร์ได้อยู่ที่นั่งคุยกันแชร์มุมมองของไหนอ่ะเขามาสอบพวก Gen Y เนี่ยพี่ลองลงสตอรี่สักอันหนึ่งซิแล้วเดี๋ยวหนูจะตรวจสอบให้ว่าสตอรี่เนี้ย Gen C ไหมอี Gen Y ก็เอาอย่าเลยมาสอบแบบว่าเหมือนนักเรียนอ่ะ ไม่ละมันคือพฤติกรรมเจ็ดวัยจัดอ่ะ อันนี้ เฉลี่ย อันนี้ ได้ ไม่ ไหม ได้อันนี้พยายามเกิน อันนี้อยู่ว่าอย่างนี้คือเฉลยก็จะคอยสอบให้ว่าแบบอันไหนคือ C ไม่ C นู่นนี่นั่นแล้วก็แบบว่าวิธีการพูดจาแบบไหนคือ C ไม่ C จำได้อยู่ปะจำไม่ได้แล้วแต่ว่ารู้แต่ว่ามันมีการแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เล่าได้พอมีที่แบบว่าคือมันไม่ได้พูดแบบว่าโกรธกันนะแต่ว่ามันตลกมากคือเตกับทุกคนฟังตลกคือแบบว่าคือแบบว่าผู้หญิงเวลาจะต้องสู้กันอ่ะมันจะมีความน่ากลัวของผู้ชายได้บอกว่าแล้วเฉลยเขาเดินมาบอกอิงว่าแบบว่าพี่อย่าดึงผมหนูนะถ้าพี่ดึงผมหนูดึงกลับนะนี่แหละคือแล้วหลวงพ่อเต้ก็บอกว่านี่แหละคือเด็ก Gen Z เด็ก Gen Z จะแบบว่ามึงจะ Gen Y แต่ถ้ามึงทำกูก็ทำมึงนะก็คือเป็นภาพชาเลตในนี้ออกมาเลยอะไรไหนนะ แกะ ไม่ยิงแก่ไม่ทำลาย คือทุกครั้งที่เราจะทำอะไรชาเลตเราจะจินตนาการเสมอว่าชาเลตจะตอบเรากับเราด้วยประโยคนั้นคือแบบ เลยไม่ค่อยกล้า เลยไม่ค่อยกล้ากับชาเลตไม่ซึ่งแบบว่านึกออกป่ะเหมือนว่าชาเลตเขาแบบดึงผมมันเจ็บแบบมาบอกอิงแบบคุยกันดีก่อนว่าก่อนเริ่มมาอย่าแบบอย่าดึงผมกันนะอะไรเงี้ยเพราะ แต่ซึ่ง ว่า ประโยคของเจซีคือ พี่อย่าดึงผมหนูนะถ้าพี่ดึงผมหนูดึงพี่คือนะ ซึ่งแบบคือน้องพูดแบบน่ารัก แต่มันน่าแต่จะบอกว่าวันนั้นอ่ะทำให้เราแบบว่าเป็นวันเดียวอ่ะแล้วแบบดูแบบสนิทกับชาเลตเร็วเลยเพราะแบบ energy เขาเป็นคนที่เป็นธรรมชาติมาก ตลกมากที่ไปดูคลิปสัมภาษณ์บอกว่าทำไมชาเลตไม่เหนื่อยเลยที่น้ำตาลใช่แล้วชาเลตบอกว่าเพราะว่าหนูเพิ่งเข้า 20ไม่เราไม่ใช่ทุกอันมันมีเฉลยคือหลายดอกมากคือบอกว่าที่แบบมันตลกธรรมชาติของ Gen Z ที่มันต่างกันจริงๆอ่ะที่บอกว่าที่น้ำตาลพูดว่าตึงโบไง ไม่เข้าใจ โบอะไรอ่ะโบคืออะไร แรงมากน้องยังไม่รู้จักโบท็อกซ์ทั้งที่เราฉีดตั้งแต่ เดี๋ยวนะ 20 ชาเลตเนี่ยเป็นคนที่ Gen Z ที่สุดที่มาหรือเปล่าหรือไม่ใช่อย่าเพิ่งสปอยนะ เจนซีที่สุดละ C ที่สุดแล้วใช่ป่ะ มันดูเป็นวัยรุ่นเจนซีที่สุดมันมี มันในไวท์ของความเป็นรุ่น Gen Z สูงสุดในทุกคนเลย ใช่ถามว่ามีเด็กมาไหม5 ขวบมีมา ใช่ แต่ก็ยังไม่ Gen Z เท่าชาเลต ยังไม่เจนซีเท่าชาเลตเพราะอันนั้นแบบว่าอันนั้นโดนเราดึงกระชากลอยเลยปะ อะไรนะ 5 ขวบ นี่คือคิดกันนะทุกคนคิดกันนะ ไม่แต่ชาเลตอะวันนั้นแบบว่าเอาจริงนะยอมสงสารน้องมากเพราะวันที่น้องโดนต้าอู่ทิ้งอะในวันที่ต้าอู่รู้แล้วว่าน้องไม่ใช่แล้วต้าอู่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะต้องถูกทิ้งอยู่ในห้างมืดห้างใหญ่ๆคนเดียวแล้วไม่มีทีม เพราะว่าพี่เผือกโดนดึงออกไปก่อน และนั่นอะทำให้ชาเลตอะคุ้มคลั่ง เห็นว่าที่ชาเลตบอกว่าเหมือนแบบที่แบบเป็นงงมากตรงที่แบบมี 3-4 คนแต่ชาเลตแบบว่า ว้าว ชาเลตแบบว่ากูไม่เอากูจะเอาออกสัก1 คนอ่ะคือแบบน่ากลัวมากเลยคือแบบคือเอาพูดตรงอยู่กัน3 คนอ่ะแล้วเราก็งงว่าแบบพอเดินแยกจากชาเลตเรากลัวชาเลตทำไมวะทั้งที่เราอยู่กัน3 คนแล้วชาเลตก็เป็นผู้หญิงคนเดียวแต่เอเนอร์จีเขาแบบกูจะเอามึงออกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ในขณะที่น้ำตาลเก่นๆแบบนั้นนะแบบพี่น้ำตาลแบบเก่นๆตลกแบบนั้นอ่ะคือโดนหลอกนะ โดนใครหรอก อู๋ จริงเหรอ ก็จำได้ตอนที่พี่วิ่งมาแล้วผมบอกว่าที่พี่บอกว่ามาอยู่ทีมพี่แล้วบอกใช่แล้วพี่ อ๋อเห็นละ แล้วก็เลยบอกพี่น้ำตาลอีกรอบว่าพี่น้ำตาลผมจะไปอยู่ทีมพี่ เพราะว่าเหมือนพี่เจ๊มันจะไม่ปล่อยให้ผมมาไม่เชื่อใจก็เลยพี่น้ำตาลไปกันพี่น้ำตาลก็เชื่อมาเลยมึงมาอยู่ทีมกูเดี๋ยวกูบอกป้ามึงเอง แต่พี่กับเจมส์ก็เล่นเห็นไหมก็เล่นโดยกันที่พูดเลยเฮ้ยจับอูที่จริงอ่ะรู้ว่าอูจะมาอยู่แล้วแต่ต้องทำให้น้ำตาลอ่ะ รู้สึกว่าเราจะทำร้ายอูเราไม่เชื่ออูจะอยู่ทีมเราเฮ้ยลุงอูจับดึงอูด้วยอู เห็นไหมมันเข้าขายกันนะมันบอกแล้วว่ามันเลยไม่ค่อยมีความเชื่อใจกัน เพราะเรารู้ว่าเขาทำอย่างนี้กับเราได้เขาทำอย่างนี้คนอื่นได้เขาก็ทำเราได้เหมือนกัน นี่เขาเริ่มมีภูมิคุ้มกันแล้วนะ แต่มันสนุกแล้ว EP กลางๆหลังๆมันจะเริ่มสนุกขึ้นไปอีกเรื่ ห อ รื ย อว่าเต้าอู๋ก็ช็อกกับความแบบตลกของน้ำตาลแบบมาก ๆตลกจริงๆไม่เคยเจอพี่น้ำตาลมาก่อนในชีวิต คือเคยเห็นในโซเชียลว่าเป็นแบบตลกประมาณนึงแต่ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่
ก็ได้เห็นในเนื้อคลิปแล้วก็ไม่ได้เอาออก แต่ ซึ่งมันตลกมาก วันนั้นอ่ะคือถ้าสมมติเทียบก็จะเป็นเตอ่ะจะโดนเส้นชาเลต ในส่วนเต้าหู้ ตีก็จะโดนน้ำตาลเพราะเหมือนเตคือเตอยู่กับน้ำตาลมาจนชินแล้วไงว่าเขาจะเล่นใหญ่เขาจะมีความตลกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่าแบบตอนแรกเราไม่เคยรู้จักชาเลตว่าเป็นคนนิสัยประมาณไหนเลยแล้วพอมาโดนรู้สึกว่าชาเลตทำอะไรเราก็ขำไปหมดเลยแบบมันน่าเอ็นดูมันแบบมีความแบบเด็กเจนซีที่แบบน่ารักอ่ะพูดไม่ถูกอ่ะคือเราโดนเส้นเราก็เตะจะขำเนี่ยอันนี้คืออยู่กับน้ำตาลคือเล่นแต่ตอนพักอ่ะเขาให้พักก็ไม่พักไปนั่งเล่นคุย แล้วเหมือนวันที่เตรู้สึกว่าอันนี้โดนเส้นกันมากตรงที่แบบว่าน้ำตาลมันด่าต้าอูแบบด่าแบบว่าด่าเหมือนคนสนิทกับน้าเต้ก็ถามว่ารู้จักกันมาก่อนเหรอรู้จักเมื่อกี้ แล้วสนุกมากมันส แล้ว นุ น้าก ตาล มา ด่ากว่าอะไรนะบอกว่าอีต้าอูมึงอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยแต่บอกอีต้าอูมึง ชอบ แล้วเต้ก็แบบแล้วเต้ก็เฮ้ยอันนี้คือเต้เลยเข้าใจว่ารู้จักกันมานานคือจริงๆคือเพิ่งมาเจอกันวันนั้น ใช่ เล มาย เจอกัน แล้วเหมือนแบบพอคนที่มันมี energy ที่มันสมพงษ์กันอ่ะมันก็เลยรู้เลยกล้าว่าแบบว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งดีนะมันแบบวันเดียวเป็นแบบวันเดียวที่สนิทกันเลย ลืมไปแล้วด้วยว่าสนิทกัน ผมไม่เจอกันแล้ว ผมไม่ได้เจอกันแล้วผมไม่มีอะไรที่จะได้เจอกันอีกเลย แต่วันนั้นเนี่ยยอมรับว่าด้วยความที่เกมที่มันต้องอะไรก็ตามที่พอไปเจอความลำบากฟิสิกอลอะไรด้วยกันอ่ะมันเลยทำให้สนิทกันเร็ว ใช่ สมมติต้องไปเจออีกครั้งน่าจะทำหน้ายังไงถ้าตอนต้องไปเจอ เผลอไปเจอ อย่างเตไปเจอชาเลตหรือปู่ ผมว่าตอนเนี้ยมันก็ออกเวิร์ดเพราะก็ไม่ได้สนิทเท่าตอนนั้นแล้วเหมือนกัน ใช่มันจะโอ้กว่านิดนึงเพราะว่าอย่างเตอ่ะก็จะมีที่แบบทักกับชาเลนจ์ครั้งสุดท้ายคือประมาณว่าเหมือนไปไม่แน่ใจว่าเหมือนไปเดินห้างเอ็มสเฟียร์บ้างแล้วเหมือนเป็นทรมาว่าเราเคยสู้กันที่นี่อะไรเงี้ย หลบตาหลบตา ทุกวันนี้เวลาไปที่ที่เราเคยไป อ่า ที่เราเคยไปสู้กัน ใช่ อันนี้เป็นใช่ปะ มันจะมีภาพแฟลชแบ็กมาเลยบอกว่า กูเคยโดนลุมฆ่ากูเคยตายตรงนี้ตายตรงนี้ ไม่แล้วแต่ละที่เป็นที่ที่ต้องไปอ่ะเดี๋ยวต้อง ใช่อย่างเช่นพิคเนตอย่างเงี้ยพิคเนต EP 1พิคเนตที่2คือเอ็มสเฟียร์แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นที่ดังๆอีกมากมาย เช่น เช่น นะ สโตนเฮนจ์ที่ไม่ใช่อังกฤษ เริ่มแล้วอยากไป อยากขอคำถามสุดท้ายแล้วนะ ขอบคุณครับ เขายังไม่ได้ถามเลยพี่สาวรู้ปะ ไม่ รู้ ไม่ ปะ พูดใหม่ว่าขอเล่าเรื่องสุดท้ายได้ไหมคะอย่างนี้ถูกต้อง เขายังไม่ได้ถามเลยอ่ะ ไม่ได้เริ่มถาม สงสารอ่ะ ไม่เริ่มเลย มันเราพูดไปหมดแล้วแหละโอเคงั้นไม่ต้องถามแล้วโอเค มีอะไรอยากถามไหมคือเราเองก็อยากรู้เหมือนกัน เอางี้ เลยไม่ทันแล้ว ถามไม่ใช่คำถามเดียวเลือกเลยครับเลือกคำถามที่อยากถามที่สุดแล้วเพราะถามไม่ใช่คำถามเดียวเพราะว่าเราจะเพราะเดี๋ยวต้องบินแล้วครับต้องบินแล้ว บินลงไป บินไปปารีสต้องบินไปปารีสแล้ว เขามีแฟชั่นวีค ขอคีย์ภาพลับแป๊บนึงนะค ส่ รั วน บ ผมก็ต้องบินไปเหมือนกันฮะวันไล่ขิงเดินแล้วไม่ระหว่างเนี้ยพี่ดูดิระหว่างที่เดินอยู่แฟชั่นวีก็เต้าหูยืนแบบว่าขายของอยู่นะ ขูดก่อน ชื่อว่าต่างกันจังเลยอ่ะ เขาพูดเดียวขนาดไปแล้ว คืออะไรฮะ ไม่แต่ว่าหลังจากถ่ายจบของอันเนี้ยแล้วอะรู้สึกว่าใครคนที่เราทำให้เรารู้สึกว่ารักเขามากที่สุด และใครคนที่เรารู้สึกว่าอยากขอโทษเขามากที่สุด เอาขอโทษก่อนดีกว่าอยากฟัง ตั้งหูก่อน แล้วเขาถามมาเลยว่าถ้าตอนนี้เจฟมาขอกอดอะจะยังให้กอดอยู่ไหม เคยคิดจะขอโทษตัวเองไหมที่เรารับงานเนี้ยแบบขอโทษนะมึงขอโทษจริงๆไม่เหรอพี่รู้ว่าวันที่ผมนิ้วหักสิ่งที่ผมกลัวคือการเต้นของผม พี่คิดว่าปกติผมจะเป็นคนจัดโพสเจอร์ดีมากแต่ผมเต้นไปแล้วนิ้วผมเบี้ยวอะพี่คิดดูดิปกติผมจะแบบเท่มากเลยฟุ้งขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นมันฟุ้งขึ้นไปแล้วเป็นอย่างเงี้ยพี่รู้ป่ะ ขอโทษตัวเองเหรอ ขอโทษใคร1 คนละกัน1 คน ได้ดูคลิปที่พี่เจฟลงปะอะไรที่ทำผิดพลาดไป ก็สมควรแล้ว ใช่ที่บอกว่าอะไรแบบฟิลนึกว่าจะมาขอโทษกัน ไม่ใช่หรอ อะไรที่ทำผิดพลาดไปก็สมควรโดนแล้วสมควรแล้ว คนที่รักที่สุดน่าจะเป็นพี่อิงของผมแบบว่า เพราะว่าเขาเหมือนพี่สาวในขณะเดียวกันที่พี่สาวก็เป็นร่างอากงอาม่าซิมที่แบบว่า ซิมเหมาะมากเขาซิมเหมาะมาก เป็นผู้ใหญ่ที่ดมยาเหลืองคอยแบบฮิวใจเรา คือไอ้ใหญ่ที่ดมยาเหลืองเนี่ยไม่ใช่การเปรียบเทียบนะ เขาดมจริงๆ มันคือเรื่องจริงที่ ดมจ มี ริง พกติดตัวทุกครั้งจริง เพราะมันชื่นใจ ๆ แล้วนี่คือ ปกติอาซิมจะใจดีพี่เข้าใจปะแล้วเหมือนกับแบบว่ามันตลกมันมีวันหนึงอ่ะพี่ไม่ไหวนะสงสัยพี่ไม่ได้ดมยาเหลือง ใช่อิงดมแล้วอิงก็แบบวันก็วันเดียวกับชาเลตนี่แหละวันที่ชาเลตงงว่าอิงใช้ยาอะไรแล้วก็เด็กอิงก็มาขายว่าอิงก็เอายาเหลืองมาขายทุกคนว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว แล้วก็เลยบ้าหลานคลั่งหลาน
อะไรนะ คลั่งหลานตัวเอง ใครอิงอะนะใช่อิง ต้องโทรคุยกับหลาน ใช่ ฟิวอาซิมมาซ้อม คือเขาเป็นวายซิมวาย อันนี้ก็คืออยากจะ ขอบคุณพี่อิงดูแลฟิวพี่เตพี่เจฟทุกนิวทุกคนพี่โอ๊ต จริงๆก็ทุกคนแหละแต่มัน ทุกคน มันจะมีคนที่หมายถึงว่าเรามีแบบเรื่องบางอย่างในสตอรี่บางอย่างกับเขาที่ถ้าต้องเลือกมาพูดอะนะ ประเด็น ถ้าเป็น คือมีเรื่องกับทุกคนนั่นแหละ มีเรื่องกับทุกคนเนี่ยแหละ เรื่องดี เรื่องที่ดีอ่ะเรื่องที่ดี เรื่องดี แต่ของเตนะวายของคนที่อย่างของอิงเตมีอยู่แล้วไงอย่างต้าอู๋จะได้วายของแบบความเพื่อนตลกโปกฮามากขึ้นแล้วดูสนิทกันมากขึ้นนะแต่ว่าคนที่เตรู้สึกว่ามันแบบอยากกอดทั้งให้กันทั้งอะไรเงี้ยคือพี่เผือกเพราะว่าของเตคือพี่เผือกอ่ะไม่รู้ทำไมพูดแล้ว เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้อันนี้ยังไม่สปอยแต่ของเตคือพี่เผือกเพราะก่อนหน้านั้นน่ะเราก็มีเชื้อที่จะเป็นลูกเขาได้อยู่แล้วเพราะเราจะมีความคล้ายๆลูกเขาแล้วเราพอผ่านรายการนี้มาอะไรไม่รู้โดนบันดาลให้เรารู้สึกว่าเราแบบว่ามันแบบรู้สึกว่าเขาเป็นแบบเป็นญาติผู้ใหญ่เราจริงๆแล้วเรารักและเคารพมากๆเลย แล้วดูแบบเป็นคนที่ปกป้องเราได้จริงนะหมายถึงว่าถ้าผมมีพี่โอ๊ตเป็นพ่อคือสบายใจ ใช่ส่วนถ้าอยากขอโทษของเตเป็นพี่โอ๊ต เหมือนกัน เพราะเตรู้สึกว่าแบบว่าด้วยความที่เรากลัวเขาสุดอ่ะเตรู้สึกว่าแบบเหมือนเราเลยแบบพุ่งเป้าไปที่เขาบ่อยหมายถึงว่าคือเราพอเราสู้ไม่ได้ไงคือเรารู้สึกว่าอันนี้พูดจริงพี่โอ๊ตเป็นคนที่ทำให้เตแบบไม่กล้าเดินคนเดียว ไม่กล้าเดินที่แบบเรารู้สึกว่าเขาจะพุ่งเข้ามาจู่โจมเราเมื่อไหร่คือเราเหมือนเรารู้สึกทีเขาเป็นนักล่าจริงๆอ่ะ พี่โอ๊ตเขาคือคนที่แบบแข็งแกร่ง มาก ฉลาดแล้วก็แบบ ใช่คือถ้าเตว่า ทุกอย่างอ่ะ คือเขาเป็นเหมือนแบบเป็นทั้งแทงค์เป็นทั้งไฟเตอร์เป็นทั้งนักวางกลยุทธ์ คือถ้าเขาตัวเท่าเรา มาก ถ้าเขาตัวเท่าเราคือแพ้ได้เลยเรา คือเขาแบบไม่แล้วเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเราคือเหมือนว่าเขาตัวใหญ่แต่เขา มีกล้าม มากแล้วเขาแข็งแรง เขา มาก เตะบอล แล้วเขาก็ยังแบบมีกลยุทธ์คือเขาเก่งทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นด้วยความ มีภาวะผู้นำ ด้วยความกลัวเขาอ่ะเลยทำให้เราอ่ะเหมือนแบบเหมือนพวกถ้าสมมติเรามีพวกเมื่อไหร่เราเลยเอมเขาตลอดเลยพุ่งเป้าหมายที่เขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบ พี่ชอบไปลุมเขานะ ใช่รู้สึกว่าขอโทษอยากขอโทษที่โอ๊ตใช่แต่ว่าแต่ถ้าเป็นคนที่นับถือมันก็คือแบบเป็นคนที่แบบว่าเรานับถือสุดจริงว่าเขาเก่งจริงๆเหมาะกับเกมนี้สุดจริงโอ้ปกติตื่นเวลานี้หรอ ตื่นเช้ามากกว่า โอ้โห หมดเวลานี้หมดเวลา อ๋อ ไว้แล้ว โอเคครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เดี๋ยวเอาก่อน แต่อีกคนนึงที่นับถือว่าเล่นเกมเก่งที่สุด ก็พี่โอ๊ตไงเอากับเจฟ แต่ผมสำหรับผมอะผมชื่นชมพี่เตถ้าจะพูดว่า ในเรื่องของแบบว่าเขาพูดว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นความเป็นมนุษย์ที่สุดอ่ะผมมาพี่เตเห็นอย่างนี้อ่ะเห็นอย่างนี้ดูจบ EP 10เดี๋ยวก็เข้าใจ เราให้ความรู้ ต้องดู EP 10ต้องดู EP 10คืออันนี้ของเต้ถ้าขอโทษอันนี้ ถ้าไม่สู้ไม่ได้ดูร่างกายไม่เจ็บขนาดนี้หรอก ใช่แต่อย่างที่นับถือใจอีกอย่างหนึ่งคืออู๋มีซีนที่วันที่เต้ไม่ได้มาเต้อะขาดหลาย EP มากเต้ขาดไป3 EP เต้ก็เลยเหมือนมีความจะคอนเนคกับเพื่อนไม่ติดอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าเพื่อนอ่ะผ่านอะไรกันมาในขณะที่เราแบบอยู่เชียงใหม่ไปถ่ายสกาเลตอะไรเงี้ยต้าอู๋โทรมาอัปเดตให้แบบแล้วก็อัปเดตนิ้วอัปเดตแล้วแบบเหมือนเราเป็นสิ่งที่เศร้ามากตรงนึงตรงที่ต้าอู๋พิมพ์มาบอกลาแล้วเราแบบว่าเราแบบเฮ้ยการที่เรากำลังจะเริ่มสนิทกันแล้วแบบต้าอู๋บอกว่าคงไม่ได้เจอกันแล้วเลยเพราะไม่ได้คือจริงๆตอนนั้นมันก็ดูไม่ได้แบบว่าเพราะใครจะรู้พอนิ้วหักอ่ะแล้วเกมที่ต้องดึงป้ายตรงนี้ก็คงคิดว่าไม่ได้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเต้แบบเหมือนตอนใจหายมากรู้สึกว่าเฮ้ยกำลังเพิ่งจะเริ่มสนิทกันกำลังจะเริ่มแบบแล้วก็แบบพอจะไม่มาแล้วเอาแล้วใครมาแทนแล้วจะยังไงคือเหมือนเต้แบบว่าต้าอู๋มาเหอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายพอแบบวันที่เต้กลับมาแล้วต้ามันแบบมีวันที่ต้าอู๋กลับมาโดยที่ยังนิ้วอย่างนี้อยู่แต่ก็แบบนับถือใจมากว่าแบบคือนิ้วเจ็บแต่ก็ยังแบบมาแล้วก็เขาต้องยอมโดนเนิร์ฟร่างกาย ทุกคนไม่ต้องสงสารผมนะครับผมอยากมาเอง ผมอยากรู้ว่า1 มือของผมจะทำได้ดีขนาดไหนในซีซั่นนี้ เหมือนเอางี้ต้าอู๋ในถ้าบทโดยรวมของซีซั่นนี้นะเป็นคนแข็งแกร่งมากๆที่ต้องโดนเนิร์ฟ มันเหมือนเกมในแบบในเกมที่จะแบบปรับสแตทลง ใช่เหมือนเกมที่บอกว่าคนเรื่องตัวละครนี้มันโอเวอร์พาวเวอร์มากแล้วก็แบบทางทีมงานก็เลยต้องเนิร์ฟโดยการให้นิ้วหักไปเลย ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นการ acting นะ อันนี้เป็นการแบบว่า acting เพราะว่าแบบ มันต้องมี ซีซั่นต่อไปจะสนุกไม่มี เพราะถ้าเตวางอ่ะที่เนี่ยคือพี่โอ๊ตกับต้าอู๋อยู่เทียร์แบบเดียวกันคือเจฟเขาจะเป็นอีกแบบนึงหมายถึงว่าแข็งแกร่งในเทียร์นี้แต่ว่าแข็งแกร่งในเทียร์นี้แต่อยู่คนละแคตตากรีแต่ต้าอู๋กับพี่โอ๊ตอยู่แคตตากรีเดียวกันผมวิ่งหนีผมไม่วิ่งหนีใส่วิ่งหนี โอเคครับฝาก ฝากรายการ อันนี้เราสปอย EP 3 ฝากสมัยที่สาม อุ้ยได้ EP 3 สปอยไม่ได้
เพราะไม่รู้เรื่องมันอยู่ส พี่ กั เต้ ด ไม่มาพี่เต้ไม่มาสปอยได้เลยพี่เต้ไม่มา แต่ แต่ ไม่เจอกันเตยาวๆครับเอางี้อ่ะสปอยนะ เตไม่มา แต่อะไรเตไม่มา แต่ อ้าวแค่นี้ เฮ้ยแต่ว่าเขามีรูปออกมาแล้วนะ เอามีรู้เหรอ เขามีรูปออกมาแล้ว สัญลักษณ์มามีแค่ มี เงา แค่เรา ใช่เหรอ ไม่เขาเป็นตัวอย่างมาแล้ว เอาจริงปะ ห แค่ น้า เงา คนออก แค่เงาอ่ะอย่าดูถูกชาวเน็ต ไม่ใช่เขาเห็นสีแล้วมีคนรู้แล้วว่าผมอยู่ทีมใครบ้าง เอาเหรอ ใช่ ก็ในตัวอย่างมันก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ ถ่ายรูป ไม่ใช่เป็นตัวอย่างเลยจากรายการเลยครับ ตอนต่อมา เห็นแวบๆประมาณนี้แวบ ไม่เวฟนะรวมสีเลย ก็เลยมีคนนึงมาจากค่ายเพลง นั่งเครื่องบินมานะ ค่ายเพลงดัง ชื่อเป็นสี อ่า ชื่อเป็นสีค่ายเพลงดัง สีโทนแบบ สีโทนเย็น เศร้าๆเย็น เป็นแนวเพลงก็ได้ เป็นสีก็ได้ ๆส่วนอีกคนนึงคือคนเนี้ยจังหวะดี จากกรุงเทพไปโซลแล้วกลับมากรุงเทพอีกรอบหนึ่งแล้วก็ส่วนอีกคนนึงเนี่ย อีกคนนึงเลยนะ คนนี้เนี่ยนะ เป็นคนสำคัญ โอ้โห มาแทนฉันใช่ไหม ใช่ เขาบอกว่าเสาหลักอันหนึ่งของตึกอโศก ถ้าพี่เตเป็นเสาซ้าย คนนี้คือเสาขวา ก็คือพี่สถาพรให้เกียรติมาเล่นเกมนี้เองเลยด้วยตัวเอง อากู คุณใบดูนให้เกียรติมาเล่นเกมนี้แมนด้วยตัวเองเลย ก็สมมติเตเป็นกวางมูดคนนี้เขาเป็นอะไรคะ คนที่จะมาแทน คนที่จะมาเนี่ย เป็นนักล่าเป็นสัตว์ป่าดุเดือด หมายถึงว่าคนที่มาแทนพี่เป็นสัญชาติ เดือด ใช่ปะ มาก คือถ้าบอกว่าเป็นราชสีห์ก็คงไม่ใช่ อ่ะ ต้องบอกว่าเป็นแบบพญา พยาเลย พญาราชสีห์ พญานาคหมื่นพญานาคหมื่นเดี๋ยวนะอยากมีคำถามนิดเดียวแต่รู้ว่าถ้าพี่มา อันนี้เต้ถามนะคะ ถ้าพี่มา EP นั้นอ่ะสองคนที่เป็นแขกนั้นอ่ะพี่จะกล้าทำเขาปะ ผมว่าถึงจุดหนึ่งก็กล้า ไม่เพราะพี่เป็นคนที่แบบถ้ายิ่งแบบเราไม่รู้จักอ่ะก็จะไม่กล้าทำเขาแล้วก็ยิ่งถ้าใคร เราไม่น่ารู้จักกันเลย มันน่าจะมีคำนี้ออก ไม่ มา ได้ จา ยิ่ ก ง ค ถ้าน เขา ที่ แบ แบบ บ gorgeous มากๆอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งไม่กล้าทำเขาไงสองคนเนี้ย แต่เขา gorgeous มากนะ โอ้ยพี่จะไม่กล้าแตะตัวเลยถ้าเขา gorgeous มากอ่ะ เขาบอกให้ปิดได้แล้ว ฝากผลงานเดี่ยวก่อน กลับมานั่งฝาก สกาเลต ฝากรายการนี้ อ๋อ หรือว่าจะฝากงานเย็นนี้ดี ก็ฝากด้วยนะครับผมรายการอะไรนะ running man ฝากด้วยนะครับรายการ running man อย่าหยุดวิ่งทุกวันไหนครับตาอู๋ ทุกวันอาทิตย์ครับเวลา 2 ทุ่มนะครับทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่าจะดูสดทางช่องวัน 6 โมงเย็นก็แต่ว่าไปดูเต็มๆในแอปพลิเคชัน iQIYI ได้เลย แล้วก็มี iq.com ใช่ไหมครับ ใช่ มี iq.com ด้วยเข้าไปสมัครกันบอกเลยว่าแอปพลิเคชันของเรามีวาไรตี้ดีๆ อะไรอีกมากมายแน่นอนนะครับ ก็ฝากสนับสนุนแล้วก็ฝากถึงคุณลูกค้า ใช่ คุณลูกค้า ไม่ทันแล้ว ทันไหมตอนนี้ จบ ทัน แล้ว ไหม เข้าย้อนหลังได้ เขาย้อนหลังได้ เข้าที่ตัวบุคคลก็ยังได้ มันสามารถพูดอย่างนี้มันสามารถเป็นเมคอัพซีนได้ไปแทรกได้ ถ่ายเพิ่มเนี้ยหรอ ไม่เป็นไรซื้อพวกเราเดี่ยวก็ได้ ซื้อก่อนเดี๋ยวหาทางให้เอง ซื้อมาก่อน ซื้อก่อน ใช่พวกเราขายของเก่งมาก ใช่ อันนี้จบแล้วนะ โอเคขอบคุณ